อายุค่าเฉลี่ยของคนไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ75ปีนะครับโดยเฉลี่ยแล้วคนอายุ75ปีเนี่ยจะใช้เวลานอนทั้งหมด 219,000 ชั่วโมงใช้เวลาในห้องน้ำไป 4,646 ชั่วโมงและเวลากินข้าวทั้งหมด 1,063 ชั่วโมงรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยเป็น 264,000 กว่าชั่วโมงนะครับหรือ30 กว่าปีของทั้งชีวิตเนี่ยเพื่อ3สิ่งนี้นะครับพูดง่ายๆว่าเกือบครึ่งของชีวิตไปแล้วเหลือเวลาใช้ชีวิตจริงๆเนี่ยแค่30 กว่าปีเท่านั้นนะครับจะทำยังไงให้มันคุ้มค่าและบรรลุเป้าหมายทำตามความฝันให้ทันใน1วันเนี่ยทุกคนมีเวลา24ชั่วโมงเท่ากันแต่ทำไมบางคนดูเหมือนกับว่าได้ทำอะไรเยอะไปหมดเลยงานเสร็จมีเวลาไปออกกำลังกายเวลาไปกินข้าวกับเพื่อนเวลาไปเที่ยวแล้วยังมีเวลานอนอีกแต่บางคนทำไมชีวิตดูเหมือนไม่ productive ดูเหมือนก้าวอยู่ที่เดิมนะครับเหมือนกับใช้เวลาไม่คุ้มค่าเท่ากันเลยเวลาเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ามากที่สุดอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราใช้มันอย่างชาญฉลาดเนี่ยจะสามารถพัฒนาตัวเองได้แบบก้าวกระโดดวันนี้อิงอยากจะมาแชร์5เทคนิควิธีการบริหารจัดการเวลาที่สามารถใช้ได้กับทั้งการงานแล้วก็การเรียนนะครับที่ส่วนตัวเนี่ยอิงเองก็ใช้มาหลายปีแล้วตั้งแต่สมัยวัยเรียนนะครับมาจนถึงการทำช่อง YouTube แล้วก็การรันบริษัทอิงกุอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องหรือว่าเหมาะสำหรับทุกคนนะครับแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ส่วนตัวเนี่ยอิงคิดว่าทำให้อิงก้าวกระโดดแล้วก็ก้าวมาได้ถึงทุกวันนี้แล้วกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองในช่วงนี้นะครับก่อนที่เราจะมาพูดถึงเทคนิคต่างๆเนี่ยอิงขอพูดถึงบทเรียนสำคัญของการบริหารเวลาก่อนละกันนะครับนั่นก็คือการปกป้อง peace of mind ของตัวเองนะครับอย่าละเลยสุขภาพจิตและสุขภาพกายอิงว่าก่อนที่เราจะมีประสิทธิภาพในการทำงานได้เนี่ยส่วนอื่นๆในชีวิตของเราก็ต้องมีความมั่นคงอยู่ด้วยตามทฤษฎี Maslow's hierarchy of needs นะครับเราต้องเติมเต็มความต้องการพื้นฐานในชีวิตอย่างเช่นความปลอดภัยทางจิตใจแล้วก็ความสัมพันธ์นะครับก่อนที่เราจะสามารถแสวงหาความสำเร็จหรือว่าการพัฒนาตัวเองให้ถึงที่สุดได้มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยนะครับที่แสดงให้เห็นว่าอาการอย่างความเครียดแล้วก็ภาวะซึมเศร้าเนี่ยสามารถส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานได้มากกว่าที่คิดนะครับทาง American Psychological Association เนี่ยเขาระบุว่าผู้ที่มีภาวะซึมเศร้าหรือว่าวิตกกังวลจะมีประสิทธิภาพในการทำงานลดลงถึง 32% เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังพวก life coach นะครับพวก self help ต่างๆที่พยายามจะบอกให้เราเนี่ย maximize เวลาให้ได้มากที่สุดใน1วันเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าต้นทุนชีวิตแล้วก็เงื่อนไขชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยแตกต่างกันเพราะฉะนั้นอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปนะครับอย่าคิดว่าเราเป็นคนขี้เกียจเป็นคนไม่เอาไหนเป็นคนที่ไม่เก่งนะครับแค่เพราะว่าเราไม่สามารถทำตามคำแนะนำพวกนี้ได้ส่วนตัวเนี่ยมองว่าความสงบสุขในใจเนี่ยมันสำคัญยิ่งกว่าการวิ่งไล่ตามความคาดหวังหรือว่าอะไรสักอย่างที่มันไม่เหมาะสมกับเราตั้งแต่แรกและ mindset อย่างหนึ่งที่ปรับแล้วรู้สึกว่ามัน healthy กับการทำงานมากๆเลยเนี่ยก็คือการรู้ว่า self improvement หรือว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่เกิดขึ้นได้แบบข้ามคืนคนเราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตหน้ามือเป็นหลังมือได้ในทีเดียวนะครับพวกเราทุกคนเนี่ยคือ work in progress ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าใจร้ายกับตัวเองมากจนเกินไปสิ่งสำคัญก็คือเรามีวินัยแล้วค่อยๆเปลี่ยนแปลงวันละนิดวันละหน่อยก็เพียงพอแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเทคนิคต่างๆที่อิงใช้ในการจัดการเวลาของตัวเองบ้างละกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือการตั้งเป้าหมายใหญ่และ manifest หลายๆคนจะบอกว่าไม่มีคำว่าไม่มีเวลาอะไรที่เราอยากทำเนี่ยเราก็จะให้ความสำคัญแล้วก็ให้เวลากับมันเป็นธรรมชาติส่วนตัวอิงมองว่ามันก็เป็นความจริงนะครับถึงแม้ว่าบางวันจะไม่มีเวลาจริงๆเวลากินข้าวยังแทบจะไม่มีเลยแต่โดยรวมเนี่ยถ้าเกิดเราอยากทำอะไรจริงๆเนี่ยเราก็จะ prioritize มันแล้วก็ตั้งมันเป็นเป้าหมายใหญ่แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องมีวินัยในการ follow through หรือว่าในการทำมันในทุกๆวันให้ได้ซึ่งเดี๋ยวอิงก็จะอธิบายในข้อต่อๆไปให้นะครับว่าการฝึกวินัยในแบบฉบับของอิงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดการฝึกวินัยเนี่ยเราต้องมาตั้งเป้าหมายใหญ่กันก่อนนะครับเป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนไอเดียหรือว่าความฝันของเราที่มันยัง abstract อยู่นะครับมาเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้ยกตัวอย่างจากตัวเองในช่วงนี้ละกันนะครับความฝันอย่างหนึ่งที่อิงมีมานานมากแล้วนะครับก็คืออยากจะเขียนหนังสือพูดมาจะ3ปีแล้วจนเพื่อนรอบข้างเนี่ยเบื่อที่จะฟังสุดๆแต่กับการสเกลธุรกิจสกินแคร์กับการทำช่อง YouTube สรุปเนื้อหางานวิจัยแบบ full time เนี่ยจะเอาเวลาที่ไหนไปหยิบปากกามานั่งเขียนหนังสือจนเมื่อต้นปีนี้เนี่ยตัดสินใจกับตัวเองเลยว่าจะตั้งสิ่งนี้เป็นเป้าหมายใหญ่ของปีภายในสิ้นปีจะต้องมีหนังสือพลิกหลังกล่องให้คนได้อ่านหลังจากนั้นมาก็กันเวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงทุกอาทิตย์เพื่อสิ่งนี้นะครับการที่มันเป็นเป้าหมายเนี่ยทำให้ถึงจะมีเวลาให้ได้แค่เล็กน้อยมากๆเลยเนี่ยแต่ก็จะไม่ลืมไม่ละทิ้งมันจนตอนนี้เนี่ยหนังสือใกล้เสร็จแล้วนะครับถือว่าเป็นโปรเจ
จกต์ที่อิงเนี่ยภูมิใจมากๆซึ่งจริงๆเนี่ยอิงก็เป็นคนตั้งเป้าหมายใหญ่แบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้วนะครับไม่แน่ใจใครได้เห็น TikTok ของอิงเมื่อเดือนที่แล้วบ้างทุกต้นปีเนี่ยอิงจะนั่งทบทวนกับตัวเองว่าอยาก accomplish อะไรในปีนี้นะครับทั้งเรื่องการเรียนการงานเพื่อนการพัฒนาสกิลต่างๆสักประมาณ 4-5 ข้อและเขียนมันลงกระดาษแปะเอาไว้หน้ากระจกห้องน้ำพอย้อนกลับไปดูเนี่ยพบว่าเฮ้ยมันเป็นจริงแทบจะหมดทุกอย่างเลยนี่หว่าโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจคิดเพื่อที่จะทำมันในขนาดนั้นเลยด้วยซ้ำเหมือนว่าจิตใต้สำนึกของอิงเนี่ยมันค่อยๆนำอิงไปในทิศทางนั้นทีละนิดทุกวันโดยที่ไม่ได้ตระหนักถึงมันขนาดนั้นเลยด้วยซ้ำนะครับแค่แปะมันไว้หน้ากระจกแล้วก็แปรงฟันเห็นมันทุกเช้าทุกเย็นอิงว่านี่แหละคือความหมายของคำว่า manifest ที่แท้จริงนะครับคำว่า manifest หรือว่ากฎแรงดึงดูดของจักรวาลเนี่ยส่วนตัวอิงตีความได้แล้วว่ามันก็คือจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยแหละที่จะมาจากการกล้าวาดความฝันแล้วก็สะกดมันออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเพราะฉะนั้นกล้าที่จะเขียนเป้าหมายใหญ่ๆพวกนี้ออกไปนะครับถึงจะฟังดูเป็นอะไรที่แบบมันเป็นไปไม่ได้หรือมันทำยากมากๆก็ให้เขียนมันออกมาก่อนอาจจะไม่ต้องใช้กระดาษเขียนเหมือนอิงก็ได้นะครับอาจจะเป็นแอป Notes ในโทรศัพท์ก็ได้แล้วก็แปะเป็น wallpaper อย่างข้อดีของการใช้ Notes หรือว่าอาจจะเป็น reminders ในโทรศัพท์เนี่ยก็คือมันก็ซิงก์กับทุก device ของเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น MacBook iPhone iPad ต่างๆและที่เหลือเนี่ยก็คือการเชื่อในตัวเองว่าเราจะทำมันได้ some way somehow นะครับ เทคนิคที่ 2 ของการบริหารเวลาให้เก่งของอิงเนี่ยก็คือการใช้ planner หรือว่า calendar เพื่อควบคุมเวลาชีวิตนะครับอย่างที่ James Clear นะครับนักเขียนหนังสือ Atomic Habits หนึ่งในหนังสือโปรดตลอดกาลของอิงเลยเคยกล่าวเอาไว้นะครับ You do not rise to the level of your goals you fall to the level of your systems ความสำเร็จไม่ได้มาจากการที่เราพุ่งไปที่เป้านะครับแต่ขึ้นอยู่กับการสร้างระบบและสิ่งแวดล้อมที่จะพาคุณไปถึงเป้านั้นให้ได้ตั้งหากนักวิ่งโอลิมปิกทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันก็คือการถึงเส้นชัยเป็นคนแรกนะครับแต่คนที่จะชนะเนี่ยคือคนที่เตรียมตัวมีระบบการจัดการซ้อมนะครับและมีวินัยในการดูแลตัวเองได้ดีที่สุดซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีวิธีทำอยู่เยอะมากบนโลกนี้นะครับส่วนตัวเองจะเป็นคนที่จดโน้ตแล้วก็ทำตารางเวลาแบบบ้าคลั่งตั้งแต่สมัยเด็กแบบประถมแล้วนะครับเพราะเองพูดได้อย่างเต็มปากเลยนะครับว่าการใช้ planner แล้วก็ calendar เนี่ยเป็นวิธีการควบคุมเวลาชีวิตให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยคือถ้าเลือกทำได้แค่อย่างเดียวในการบริหารจัดการเวลาเนี่ยมันคือการทำสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ทำให้อิงมีความรับผิดชอบมากขึ้นมากๆเลยเพราะคนจะเก่งเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับสมองอย่างเดียวนะครับมันเกี่ยวกับวินัยด้วยมาพูดถึงพวก practical tools หรือว่าสิ่งต่างๆที่อิงใช้เลยละกันนะครับแต่ละคนก็อาจจะมีความถนัดที่แตกต่างกันนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยอิงจะเป็นคนที่ไม่จดตารางด้วยมือเพราะไม่มีเวลาทำให้อะไรมันสวยน่ารักตะมุตะมิขนาดนั้นนะครับต้องการความรวดเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ตารางเนี่ยแน่นมากๆมีการปรับเปลี่ยนบ่อยนะครับแล้วก็ต้องมีการยิงประชุมให้คนอื่นๆในองค์กรแล้วก็นอกองค์กรด้วยส่วนตัวเนี่ยอิงจะใช้ calendar app ที่มากับ iPhone แล้วก็ MacBook ของอิงนะครับเพราะว่ามันซิงก์กันได้ง่ายที่สุดทำให้การทำงานเป็นทีมเนี่ยทั้งในแล้วก็นอกบริษัทสะดวกมากนะครับส่วนตัวเองจะแพลนชีวิตอย่างน้อย1เดือนล่วงหน้าเสมอนะครับจริงๆนะวันที่ถ่ายคลิปนี้อยู่เนี่ยต้นเดือนตุลาคมนะครับอิงรู้แล้วว่าตารางทุกวันของอิงจนถึงสิ้นเดือนธันวาจะหน้าตาเป็นยังไงเพราะว่าอิงจะพยายามทำยังไงก็ได้ให้ตารางหรือว่าให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมันวนลูปที่ชัดเจนให้ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นการจัดการประชุมทั้งหมดของอิงกุไม่ว่าจะเป็นทีม Product ทีม Content ทีม Marketing นะครับประชุมพวกนี้เนี่ยอิงจะเซตระบบเอาไว้เลยว่าต้องเจอกันทุกวันไหนของอาทิตย์จะเป็นเช้าวันจันทร์บ่ายวันพุธหรือว่าเวลาอะไรก็แล้วแต่นะครับจะได้ยิงตารางแบบยาวทั้งปีไปเลยหรือว่ากับบริษัทพลิกหลังกล่องบริษัทที่ทำคอนเทนต์เป็นหลักเนี่ยเนเจอร์ของงานมันก็จะเป็น project based มากกว่านะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือการ work back จากวันที่ลงคลิปสมมติว่าคลิปเนี้ยจะต้องลงอีก2เดือนข้างหน้านะครับแปลว่าเราต้องเขียนสคริปต์ตั้งแต่วันไหนถ่ายวันไหนตัดต่อวันไหน QC วันไหนนะครับจะได้มีเวลาทำงานพอและถึงคุณภาพที่เราต้องการจากทุกฝ่ายข้อดีของการจัดตารางหรือว่า calendar แบบนี้มีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับอิงพบว่ามันสามารถทำให้อิงดีไซน์ชีวิตการทำงานให้เซฟเวลาให้ได้มากที่สุดอย่างเช่นการจับงานที่คล้ายๆกันมาอยู่ในวันเดียวกันนะครับสมมติว่าวันไหนเนี่ยอิงต้องอยู่หน้ากล้องหรือว่าออกกองนะครับก็จะจับทั้งหมดเนี้ยมาอยู่ในวันเดียวกันเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเซตไฟเซตกล้องแต่งหน้าทำผมต่างๆนะครับแล้วก็จะได้มีสมาธิในการทำสิ่งหนึ่งให้มันดีไปเลยไม่ต้องสลับสมองเพื่อคิดอย่างอื่นที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันมากนะครับอย่างที่2นะครับความที่ทุกอย่างมันเป็นตารางมันเป็นเวลาที่คาดเดาได้หมดอยู่แล้วเนี่ยทุกคนในทีมจะสามารถบริหารจัดการเวลาของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นทำให้การทำงานเป็นทีมเนี่ยเกิดปัญหาน้อยลงนะครับแล้วก็สามารถวัดผลได้มากขึ้นด้วยอย่างที่3ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับก็คือถ้าเกิดมันมีงานด่วนงานแบบแอดฮอกเข้ามาแทรกเนี่ยเราจะได้ดูว่าเราสามารถรับได้ไหมนะครับหรือว่าต้องเลื่อนไปวันอื่นเราจะได้เลี่ยงการเกิดวันที่แบบมันเหนื่อยมากๆมันเบิร์นเอาท์สุดๆหรือถ้าเราจะแพลนวันลาไปเที่ยวเนี่ยจะได้ดูว่าเป็นไปได้ไหมนะครับต้องทำอะไร
อะไรก่อนนั้นหรือเปล่าเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถทำได้เสร็จตามไทม์ไลน์แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมี work life harmony ที่ดียิ่งขึ้นอีกสิ่งหนึ่งที่อิงทำในการจัดการตารางนะครับก็คือไม่ได้แค่ยิงตารางแบบล่วงหน้านานๆอย่างเดียวแต่ทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยอิงจะมานั่งแพลนอาทิตย์ที่จะถึงแบบรายชั่วโมงต่อด้วยนะครับการกำหนดระยะเวลาที่ให้เราลงมือทำอะไรสักอย่างได้เนี่ยจะช่วยบีบให้เรามีวินัยและสมาธิในการทำมันให้เสร็จจริงๆในเวลาที่กำหนดนะครับและการทำสิ่งนี้เนี่ยมันจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Parkinson's Law ด้วยนะครับเป็นสิ่งที่นักจิตวิทยาชื่อว่า Cyril Northcote Parkinson นะครับเขาเคยกล่าวเอาไว้ว่างานจะขยายออกไปเพื่อเติมเต็มเวลาที่เรากำหนดให้กับมันถ้าเราวางแผนเผื่อเวลามากเกินไปเนี่ยเราอาจจะเผลอใช้เวลาไปเกินความจำเป็นก็ได้ส่วนตัวอิงเลยจัดตารางเป็นรายชั่วโมงต่อวันด้วยนะครับเพราะว่าจะได้มั่นใจว่าเรามีวินัยที่จะทำมันให้เสร็จในชั่วโมงนั้นจริงๆคุณ Cyril เนี่ยเขาวิจัยว่าการเซตเวลาที่ชัดเจนและสมเหตุสมผลช่วยเพิ่มความสำเร็จในการทำงานได้มากถึง 40% เลยนะครับซึ่งการที่เรายิ่งใช้ชีวิตแบบมีวินัยมากขึ้นเนี่ยเราก็จะค้นพบว่าชีวิตเนี้ยมีเวลาเหลือเยอะขึ้นในการทำทุกอย่างเลยใน1วันเนี่ยมันอาจจะมีเวลาเยอะกว่าที่เราคิดเพราะว่าเราใช้มันอย่างฉลาดมากขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับตั้งแต่ทำตารางแบบนี้มาเนี่ยส่วนตัวเองกลายเป็นคนที่มีสมาธิมากขึ้นสามารถจัดตารางให้ตื่นเช้าได้นะครับมีเวลาไปออกกำลังกายทุกวันมีเวลาเลิกงานไปเจอเพื่อนหรือว่าหลายๆคนก็เห็นใน IG อิงนะครับว่าเที่ยวฉ่ำไปต่างประเทศทีนึงแบบอาทิตย์2อาทิตย์ได้เพราะทุกอย่างถูกคิดมาแล้วนะครับว่าอยู่ในขอบเขตเวลาที่ตรงกับเป้าหมายชีวิตของเราเทคนิคที่3นะครับคือ time is money มองเวลาให้เป็น currency หรือว่าสกุลเงินอย่างหนึ่งเลยนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรียนตอนทำงานเป็นที่ปรึกษาอยู่ที่ PwC นะครับทุกคนเนี่ยชาร์จหรือว่าคิดบินลูกค้าเป็นรายชั่วโมงยิ่งตำแหน่งสูงก็สามารถเรียกเงินได้ยิ่งเยอะนะครับระดับพาร์ทเนอร์เนี่ยให้คำปรึกษาชั่วโมงหนึ่งเนี่ยคิดเป็นแสนเลยนะครับเพราะเขารู้ว่าเวลาของเขาเป็นเงินยิ่งเวลาเยอะโอกาสที่จะหาเงินหรือว่าเอาเงินที่มีอยู่เนี่ยไปทำอย่างอื่นเพื่อต่อยอดมันก็ยิ่งมีมากขึ้นเพราะทุกอย่างที่เราเลือกทำในชีวิตเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า opportunity cost มันก็คือมูลค่าของสิ่งที่เราต้องเสียไปเมื่อเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยคนกรุงเทพเนี่ยใช้เวลาบนท้องถนนโดยเฉลี่ย208ชั่วโมงต่อปีนะครับใน1ช่วงชีวิตเนี่ยคนกรุงเทพเสียเวลาอยู่ในรถติดไปแล้ว2ปีเป็นตัวเลขที่สูงอันดับท็อปของโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย opportunity cost ของการนั่งอยู่บนรถติดเฉยๆในกรุงเทพเนี่ยมันสูงมากมูลค่าของเวลาที่เราเสียไปเนี่ยที่เราสามารถนำไปทำสิ่งอื่นๆได้เนี่ยแทนที่จะนั่งอยู่บนรถเสียเวลาดูโฆษณาบิลบอร์ดไปวันๆเนี่ยมันเยอะมากแน่นอนว่าบางอย่างเช่นการติดจราจรเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้นะครับเราเกิดในประเทศไทยเป็นประเทศโหมดยากนะครับด่านบอสมากๆแต่บางเรื่องที่ใกล้ตัวกว่านั้นนะครับก็อาจจะหาโอกาสลด opportunity cost ให้ได้มากที่สุดได้อย่างเช่นการปรับเปลี่ยน way of working ของเรานะครับหรือว่าการเลือกอุปกรณ์ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์และรูปแบบการทำงานก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำได้เลยนะตอนนี้นะครับยกตัวอย่างเช่น Office Inco แล้วก็พลิกหลังกล่องเนี่ยรวมกันแล้วตอนนี้พนักงานประมาณ50กว่าคนเรามีคนทำงาน Creative ที่อาศัยการเชื่อมต่อกันเป็นทีมตลอดเวลานะครับทีมอ่านวิจัยทีมถ่ายทีมตัดต่อทีมกราฟิกทีม QC นะครับไม่ว่าใครจะอยู่ในส่วนของ Pre-production Production หรือว่า Post-production เนี่ยทุกคนต้องเห็นภาพเดียวกันแล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลไปให้กันและกันทำต่อได้อย่างราบรื่นนะครับที่นี่เนี่ยอิงก็คิดหนักมากเลยนะครับว่าจะไปกับ operating system ไหนสุดท้ายเนี่ยไปกับ Apple นะครับเพราะรู้สึกว่า operating system เขา support งานที่เราทำได้มากที่สุดยกตัวอย่างเช่น Adobe Final Cut GarageBand นะครับที่ใช้ง่าย format ของไฟล์มันเข้ากันแบบไม่ต้องแปลงให้ปวดหัวนะครับทำให้ workflow ของเราเนี่ยไม่สะดุดหรือว่าแม้แต่ iCloud นะครับที่เป็นการเชื่อมต่อระหว่าง device ร่วมกับ AirDrop นะครับที่ทำให้ข้อมูลทุกคนเนี่ยซิงก์กันได้อย่างรวดเร็วทำให้การทำงานเป็นทีมของพวกเราเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับสิ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นการลงทุนที่มองว่ามันช่วยให้เราเนี่ยลดเวลาในการแก้ไขปัญหาทางเทคนิคแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีเวลาเหลือมากขึ้นและสิ่งหนึ่งที่พบก็คือแบตของ Mac เนี่ยมันอยู่ได้นานมากเลยนะครับเหมาะกับการยกไปทำงานหลายที่นะครับไปหาลูกค้าไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศหรือว่ายกมาทำตอนเร่งรีบต้องแก้งานแล้วส่งให้ลูกค้าก็สะดวกนะครับเทคนิคต่อไปในการบริหารจัดการเวลาของอิงนะครับก็คือการรู้จักช่วงเวลาที่สมองของคุณเนี่ยทำงานได้ดีที่สุดสังเกตไหมว่าคนตื่นสายเนี่ยมักจะโดนกล่าวหาว่าเป็นคนขี้เกียจนะครับโดนแก๊สไลท์ที่คิดว่าเป็นคนไม่เอาไหนแค่เพราะร่างกายเนี่ยตื่นไม่ตรงตามมาตรฐานการทำงานของคนทั่วไปแต่รู้หรือไม่ว่างานวิจัยเนี่ยชี้ว่ามนุษย์ทุกคนมีความแตกต่างในนาฬิกาชีวิตที่เราเรียกว่า chronotypes นะครับคนทั่วไปมักจะถูกจัดประเภทกว้างๆตามเวลาที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงานของแต่ละวันนะครับแบ่งออกเป็นคนที่
ที่ตื่นเช้าคนที่ทำงานดึกและคนที่อยู่ระหว่างกลางนะครับเด็กส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นคนตื่นเช้าขณะที่วัยรุ่นเนี่ยมักจะเป็นคนทำงานดึกในกลุ่มคนวัยทำงานเนี่ยประมาณ 20% สามารถถูกจัดเป็นประเภทคนตื่นเช้าหรือว่าทำงานดึกในขณะที่ 60% เป็นกลุ่มที่อยู่ระหว่างกลางนะครับ Chronotypes เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการกำหนดเวลาที่เรารู้สึกมีพลังแล้วก็ต้องการทำงานหนักนะครับรวมถึงเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยแล้วก็ต้องการทำงานเบาหรือว่าพักผ่อนเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตแล้วก็รู้จักตัวเองด้วยนะครับเราจะได้เลือกเวลาการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดสิ่งหนึ่งที่ทำก็คือใช้ tools อย่างเช่น Health นะครับที่ช่วยจัดตารางนอนให้นอนได้ครบชั่วโมงโดยที่ยังเข้ากับนาฬิกาของร่างกายของเราได้คือจะนอนดึกก็ได้หรือว่าจะตื่นเช้าก็ได้แต่ว่าต้องให้อยู่ในกรอบที่เรามีเวลานอนที่เพียงพอนะครับจะได้ไม่ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือการทำงานที่ใช้มันสมองใช้พลังงานใช้ความคิดมากๆในช่วงตอนเช้าอย่างพวกงานสรุปวิจัยการเขียนสคริปต์การคิดสร้างสรรค์เนี่ยอิงจะทำให้เสร็จในช่วงตอนเช้าซะส่วนใหญ่เทคนิคนี้เนี่ยเราเรียกว่า Eat the Frog นะครับซึ่งมาจากแนวคิดของนักเขียน Brian Tracy เขาแนะนำว่าให้ทำงานที่ยากที่สุดก่อนนะครับเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสบายใจที่ได้เคลียร์งานใหญ่ไปแล้วตั้งแต่เช้าส่วนช่วงตอนเย็นหรือว่าตอนกลางคืนเนี่ยอิงก็จะทำงานที่ใช้ทักษะมากกว่าความคิดนะครับอย่างเช่นการตัดต่อหรือว่าการตอบแชทลูกค้าต่างๆซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนี้เราก็สามารถ adapt กับการทำตารางหรือว่าจัด calendar ของเราอย่างที่อิงได้อธิบายไปเลยนะครับเทคนิคสุดท้ายที่อยากจะมาแชร์วันนี้นะครับก็คือรู้จักปฏิเสธสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายจริงๆก็เป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับอิงด้วยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น yes man ไม่เคยปฏิเสธงานอะไรเลยไปทุกอย่างอยู่ทุกที่ทุกเวลานะครับโอกาสมาเนี่ยเราจะต้องรับแบบยอมแยกร่างเพื่อทำทุกอย่างให้ได้จริงๆเพราะกลัวว่าถ้าปฏิเสธไปแล้วเนี่ยโอกาสนั้นมันจะไม่กลับมาหาเราใหม่ในอนาคตหรือว่าเราอาจจะดูเป็นคนที่ไม่ grateful กับโอกาสนั้นนะครับแต่สุดท้ายมาเข้าใจแล้วนะครับว่าถ้าเกิด opportunity cost ของการรับงานที่เราไม่ได้อินหรือว่าไม่ได้ประโยชน์ขนาดนั้นเนี่ยมันสูงกว่าการเอาเวลานั้นไปทำอย่างอื่นเนี่ยก็ควรปฏิเสธไปเลยยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยอิงจะเป็นคนที่ออกงานอีเวนต์บ่อยมากเลยนะครับแต่ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าคนดูไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการเห็นเราไปกินข้าวฟรีไปถ่ายรูปเก๋ๆตามอีเวนต์พวกนี้สักเท่าไหร่นะครับถึงอิงจะยังรู้สึก grateful แล้วก็ขอบคุณสำหรับโอกาสพวกนี้มากๆเลยเนี่ยแต่ช่วงหลังๆมาได้รู้สึกว่า opportunity cost ของการแต่งหน้ารถติดไปอีเวนต์พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้คุ้มค่ากับการที่เราเอาเวลาไปทำคอนเทนต์ที่คนดูเราได้ประโยชน์มากกว่านะครับก็เลยกำลังเรียนรู้ที่จะกล้าเซโนแล้วก็ปฏิเสธงานมากขึ้นนะครับและนี่ก็คือ5เทคนิคการบริหารจัดการเวลาของอิงยังไงให้ใช้เวลาชีวิตได้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นอย่างที่บอกเลยนะครับทั้ง5อย่างนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนแต่ก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปใช้หรือว่าเอาไปต่อยอดต่อได้นะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับหรือใครมีเทคนิคอะไรก็สามารถมาร่วมแชร์กันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ให้อิงเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนนะครับแต่ว่าเราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย